ในคาถาธรรมบทว่าบุคคลไม่ชื่อว่าตั้งอยู่ในธรรมด้วยเหตุที่วินิจฉัยอรรถคดีโดยพลุนพลันส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิตวินิจฉัยอรรถคดีและความอันไม่เป็นอรรถคดีทั้งสองวินิจฉัยบุคคลราวอื่นโดยความไม่พลุนพลันโดยธรรมสม่ำเสมอผู้นั้นชื่อว่าคุ้มครองกฎหมายเป็นนักปราชญ์เรากล่าวว่าตั้งอยู่ในธรรมในธรรมวิหาริกสูตรว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะคัยยะไวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอัปภูตธรรมเวทัลละเธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไปละการหลีกออกเร้นอยู่ไม่ประกอบความสงบใจในภายในเพราะการเรียนธรรมนั้นภิกษุนี้ชื่อว่าเป็นผู้มากด้วยการเรียนไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรมอีกประการหนึ่งภิกษุย่อมแสดงธรรมตามที่ได้สดับมาแล้วตามที่ได้เรียนมาแล้วแก่ผู้อื่นโดยพิสดารเธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไปละการหลีกออกเร้นอยู่ไม่ประกอบความสงบใจในภายในเพราะการแสดงธรรมนั้นภิกษุนี้เรียกว่าเป็นผู้มากด้วยการแสดงธรรมไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรมอีกประการหนึ่งภิกษุย่อมกระทำการสาธยายธรรมตามที่ได้สดับมาแล้วตามที่ได้เรียนมาแล้วโดยพิสดารเธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไปละการหลีกออกเร้นอยู่ไม่ประกอบความสงบใจในภายในเพราะการสาธยายธรรมนั้นภิกษุนี้เรียกว่าเป็นผู้มากด้วยการสาธยายไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรมอีกประการหนึ่งภิกษุย่อมตรึกตามตรองตามเพ่งตามด้วยใจซึ่งธรรมตามที่ได้สดับมาแล้วตามที่ได้เรียนมาแล้วเธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไปละการหลีกออกเร้นอยู่ไม่ประกอบความสงบใจในภายในเพราะการตรึกตามธรรมนั้นภิกษุนี้เรียกว่าเป็นผู้มากด้วยการตรึกธรรมไม่ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะคัยยะไวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอัปภูตธรรมเวทัลละเธอย่อมไม่ปล่อยให้วันคืนล่วงไปไม่ละการหลีกออกเร้นอยู่ประกอบความสงบใจในภายในเพราะการเล่าเรียนธรรมนั้นภิกษุชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรมอย่างนี้แลภิกษุทั้งหลายกิจใดอันศาสดาผู้หวังประโยชน์เกื้อกูลอนุเคราะห์อาศัยความเอ็นดูพึงกระทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้ทำแก่เธอทั้งหลายแล้วภิกษุทั้งหลายนั่นโคนต้นไม้นั่นเรือนว่างเธอจงเพ่งฌานอย่าประมาทอย่าเป็นผู้มีความเดือดร้อนใจในภายหลังนี้เป็นอนุสาสนีของเราเพื่อเธอทั้งหลาย
ในคาถาธรรมบทว่านรชนผู้มักริษยามีความตระหนี่โอ้อวดไม่เป็นผู้ชื่อว่ามีรูปงามเพราะเหตุเพียงพูดหรือเพราะความเป็นผู้มีวรรณะงามส่วนผู้ใดตัดโทษมีความริษยาเป็นต้นนี้ได้ขาดถอนขึ้นให้รากขาดแล้วผู้นั้นมีโทษอันคายแล้วมีปัญญาเราเรียกว่าผู้มีรูปงามในสรพังคชาดกว่าผู้ใดแลเป็นคนกตัญญูกตเวทีมีปัญญามีกัลยาณมิตรและมีความภักดีมั่นคงช่วยทำกิจของมิตรผู้ตกยากโดยเต็มใจบัณฑิตเรียกคนเช่นนั้นว่าสัตบุรุษในมหาสุทธโสมชาดกว่าชนเหล่าใดไม่พูดเป็นธรรมชนเหล่านั้นไม่ชื่อว่าสัตบุรุษชนผู้ละราคะโทสะและโมหะได้แล้วพูดเป็นธรรมนั่นแหละชื่อว่าสัตบุรุษในปฐมเทวสูตรว่านรชนผู้เลี้ยงบิดามารดามีปกติประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลเจรจาอ่อนหวานกล่าวแต่คำสมานมิตรสหายละคำส่อเสียดประกอบในอุบายเป็นเครื่องกำจัดความตระหนี่มีวาจาสัตย์ครอบงำความโกรธได้นั้นแหละเป็นสัตบุรุษในสัพพิยสูตรว่าผู้พิจารณาสงสารทั้งสองอย่างคือจุติและอุบัติตลอดทั้งกับทั้งสิ้นแล้วปราศจากทุลีไม่มีกิเลสเครื่องยียวนผู้หมดจดถึงความสิ้นไปแห่งชาติผู้นั้นบัณฑิตกล่าวว่าผู้รู้ในสรพังคชาดกว่าผู้ใดคิดปัญหาอันลึกซึ้งได้ด้วยใจไม่ทำกรรมอันหยาบช้าหาประโยชน์มิได้ไม่ละทิ้งทางแห่งประโยชน์อันมาถึงตามกาลบัณฑิตเรียกคนเช่นนั้นว่ามีปัญญาในคาถาธรรมบทว่าบุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตด้วยเหตุเพียงที่พูดมากบุคคลมีความเกษมไม่มีเวรไม่มีภัยเราเรียกว่าเป็นบัณฑิตในปฐมอัปปมาทสูตรว่าบุคคลผู้ปรารถนาซึ่งอายุความไม่มีโรควรรณะสวรรค์ความเกิดในตระกูลสูงและความยินดีอันโอฬารต่อไปพึงบำเพ็ญความไม่ประมาทบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทในบุญกิริยาทั้งหลายบัณฑิตผู้ไม่ประมาทย่อมยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองคือประโยชน์ภพนี้และประโยชน์ภพหน้าเพราะยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองผู้มีปัญญาจึงได้นามว่าบัณฑิตในสัพพิยสูตรว่าผู้ใดอบรมอินทรีย์แล้วแทงตลอดโลกนี้และโลกอื่นทั้งภายในทั้งภายนอกในโลกทั้งปวงรอเวลาสิ้นชีวิตอยู่อบรมตนแล้วผู้นั้นบัณฑิตกล่าวว่าผู้ฝึกตนแล้ว
ในอนุโสตสูตรว่าชนเหล่าใดในโลกนี้ไม่สำรวมในกามทั้งหลายยังไม่ปราศจากราคะมีปกติบริโภคกามชนเหล่านั้นแลถูกตัณหาครอบงำแล้วเข้าถึงชาติและชราบ่อยๆชื่อว่าไปตามกระแสเพราะเหตุนั้นทีรชนในโลกนี้เป็นผู้มีสติตั้งมั่นแล้วไม่เสพกามและไม่ทำกรรมอันเป็นบาปแม้ประกอบด้วยทุกข์ก็ละกามได้นักปราชญ์ทั้งหลายเรียกบุคคลนั้นว่าไปทวนกระแสนรชนใดแลละกิเลส5ประการเสียได้เป็นผู้มีการศึกษาสมบูรณ์มีความไม่เสื่อมเป็นธรรมดาถึงความเป็นผู้ชำนาญในจิตมีอินทรีย์ตั้งมั่นแล้วนรชนนั้นแลนักปราชญ์ทั้งหลายเรียกว่าผู้มีตนตั้งอยู่แล้วธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลและอกุศลอันบุคคลใดกำจัดหมดแล้วถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้ไม่มีอยู่บุคคลนั้นเป็นผู้จบเวทอยู่จบพรหมจรรย์แล้วถึงที่สุดแห่งโลกนักปราชญ์ทั้งหลายเรียกว่าผู้ถึงฝั่งในปฐมปัณณาสว่าภิกษุทั้งหลายบริษัทใดในธรรมวินัยนี้มีจิตฟุ้งซ่านเชิดตัวมีจิตกวัดแกว่งปากกล้าพูดจาอื้อฉาวหลงลืมสติไม่มีสัมปชัญญะมีจิตไม่ตั้งมั่นคิดจะสึกไม่สำรวมอินทรีย์บริษัทเช่นนี้เรียกว่าบริษัทตื้นภิกษุทั้งหลายบริษัทใดในธรรมวินัยนี้มีจิตไม่ฟุ้งซ่านไม่เชิดตัวมีจิตไม่กวัดแกว่งปากไม่กล้าไม่พูดจาอื้อฉาวดำรงสติมั่นมีสัมปชัญญะมีจิตเป็นเอกคตาสำรวมอินทรีย์บริษัทเช่นนี้เรียกว่าบริษัทลึกในอาปัตติพยวรรคว่าภิกษุทั้งหลายเราย่อมอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี้อันมีสิกขาเป็นอานิสงส์มีปัญญาเป็นยอดมีวิมุตติเป็นแก่นมีสติเป็นอธิปไตยในมหาสาโรปมสูตรว่าภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้มิใช่มีลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นอานิสงส์มิใช่มีความถึงพร้อมแห่งศีลเป็นอานิสงส์มิใช่มีความถึงพร้อมแห่งสมาธิเป็นอานิสงส์มิใช่มีญาณทัศนะเป็นอานิสงส์แต่พรหมจรรย์นี้มีเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบเป็นประโยชน์เป็นแก่นเป็นที่สุดในนกุหนาสูตรว่าภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้ภิกษุไม่อยู่ประพฤติเพื่อจะหลอกลวงชนไม่อยู่ประพฤติเพื่อประจบคนไม่อยู่ประพฤติเพื่ออานิสงส์คือลาภสักการะและความสรรเสริญไม่อยู่ประพฤติด้วยคิดว่าชนจงรู้จักเราด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายที่แท้พรหมจรรย์นี้ภิกษุย่อมอยู่ประพฤติเพื่อสำรวมเพื่อการละ
เพื่อความรู้ยิ่งและเพื่อกำหนดรู้ในสัทธรรมปฏิรูปกะสูตรว่าดูกระกัสสปะเหตุฝ่ายต่ำ5ประการเหล่านี้ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความฟั่นเฟือนเพื่อความเลือนหายแห่งพระสัทธรรมเหตุฝ่ายต่ำ5ประการเป็นไฉนคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ไม่เคารพยำเกรงในพระศาสดาหนึ่งในพระธรรมหนึ่งในพระสงฆ์หนึ่งในสิกขาหนึ่งในสมาธิหนึ่งเหตุฝ่ายต่ำ5ประการเหล่านี้แลย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความฟั่นเฟือนเพื่อความเลือนหายแห่งพระสัทธรรมในจาตุมสูตรว่าภิกษุทั้งหลายภัย4อย่างนี้เมื่อบุคคลกำลังลงน้ำพึงหวังได้คือภัยเพราะคลื่นภัยเพราะจระเข้ภัยเพราะน้ำวนภัยเพราะปลาร้ายภิกษุทั้งหลายภัย4อย่างนี้ก็ฉันนั้นเมื่อบุคคลบางคนในโลกนี้ออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยนี้พึงหวังได้ภัย4อย่างเป็นไฉนคือภัยเพราะคลื่นเป็นชื่อของความคับแคบใจคือความโกรธภัยเพราะจระเข้เป็นชื่อของความเป็นผู้เห็นแก่ท้องภัยเพราะน้ำวนเป็นชื่อของกามคุณ5ภัยเพราะปลาร้ายเป็นชื่อของมาตุคามในอนาคตสูตรว่าภิกษุทั้งหลายภายในอนาคต5ประการนี้ยังไม่บังเกิดในปัจจุบันแต่จักบังเกิดในการต่อไปภัยเหล่านั้นเธอทั้งหลายพึงรู้ไว้เฉพาะครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อละภัยเหล่านั้นภายในอนาคต5ประการเป็นไฉนคือในอนาคตภิกษุทั้งหลายจักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาจักให้อุปสมบทแก่กุลบุตรเหล่าอื่นจักไม่สามารถแนะนำแม้กุลบุตรเหล่านั้นในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาแม้กุลบุตรเหล่านั้นก็จักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาก็จักให้อุปสมบทแก่กุลบุตรเหล่าอื่นจักไม่สามารถแนะนำแม้กุลบุตรเหล่านั้นในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาแม้กุลบุตรเหล่านั้นก็จักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเพราะเหตุดังนี้แลการลบล้างวินัยย่อมมีเพราะการลบล้างธรรมการลบล้างธรรมย่อมมีเพราะการลบล้างวินัยภิกษุทั้งหลายภายในอนาคตข้อที่1นี้ซึ่งยังไม่บังเกิดในบัดนี้แต่จักบังเกิดในการต่อไปภัยข้อนี้อันเธอทั้งหลายพึงรู้ไว้เฉพาะครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อ
พื่อละภัยนั้นอีกประการหนึ่งในอนาคตภิกษุทั้งหลายจักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาจักให้นิสัยแก่กุลบุตรเหล่าอื่นจักไม่สามารถแนะนำแม้กุลบุตรเหล่านั้นในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาแม้กุลบุตรเหล่านั้นก็จักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาก็จักให้นิสัยแก่กุลบุตรเหล่าอื่นจักไม่สามารถแนะนำแม้กุลบุตรเหล่านั้นในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาแม้กุลบุตรเหล่านั้นก็จักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเพราะเหตุดังนี้แลการลบล้างวินัยย่อมมีเพราะการลบล้างธรรมการลบล้างธรรมย่อมมีเพราะการลบล้างวินัยภิกษุทั้งหลายภายในอนาคตข้อที่สองนี้ซึ่งยังไม่บังเกิดในบัดนี้แต่จักบังเกิดในการต่อไปภัยข้อนี้เธอทั้งหลายพึงรู้ไว้เฉพาะครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อละภัยนั้นอีกประการหนึ่งในอนาคตภิกษุทั้งหลายจักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเมื่อแสดงอภิธรรมกถาเวทัลลกถาอย่างลงสู่ธรรมที่ผิดก็จักไม่รู้สึกเพราะเหตุดังนี้แลการลบล้างวินัยย่อมมีเพราะการลบล้างธรรมการลบล้างธรรมย่อมมีเพราะการลบล้างวินัยภิกษุทั้งหลายภายในอนาคตข้อที่สามนี้ซึ่งยังไม่บังเกิดในบัดนี้แต่จักบังเกิดในการต่อไปภัยข้อนี้อันเธอทั้งหลายพึงรู้ไว้เฉพาะครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อละภัยนั้นอีกประการหนึ่งในอนาคตภิกษุทั้งหลายจักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาพระสูตรต่างๆที่ตถาคตได้พาสิทธิ์ไว้เป็นสูตรลึกซึ้งมีอรรถรสลึกซึ้งเป็นโลกุตระประกอบด้วยสุญญตาธรรมเมื่อพระสูตรเหล่านั้นอันบุคคลแสดงอยู่ก็จักไม่ฟังด้วยดีจักไม่เงี่ยโสตลงสดับจักไม่ตั้งจิตเพื่อรู้จักไม่ฝักใฝ่ในธรรมเหล่านั้นว่าควรศึกษาเล่าเรียนแต่ว่าสูตรต่างๆที่นักกวีแต่งไว้ประพันธ์เป็นบทกวีมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะสละสลวยเป็นพาหิระกถาเป็นสาวกภาสิทธิ์เมื่อสูตรเหล่านั้นอันบุคคลแสดงอยู่ก็จักฟังด้วยดีจักเงี่ยโสตลงสดับจักตั้งจิตเพื่อรู้จักฝักใฝ่ในธรรมเหล่านั้นว่าควรศึกษาเล่าเรียนเพราะเหตุดังนี้แลการลบล้างวินัย
ย่อมมีเพราะการลบล้างธรรมการลบล้างธรรมย่อมมีเพราะการลบล้างวินัยภิกษุทั้งหลายภายในอนาคตข้อที่สี่นี้ซึ่งยังไม่บังเกิดในบัดนี้แต่จักบังเกิดในการต่อไปภัยข้อนี้อันเธอทั้งหลายพึงรู้ไว้เฉพาะครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อละภัยนั้นอีกประการหนึ่งในอนาคตภิกษุทั้งหลายจักไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเมื่อไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาภิกษุผู้เถระก็จักเป็นผู้มากมีความประพฤติย่อหย่อนเป็นหัวหน้าในความล่วงละเมิดทอดทุระในความสงัดจักไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งประชุมชนรุ่นหลังก็จักถือเอาภิกษุนั้นเป็นตัวอย่างแม้ประชุมชนนั้นก็จักเป็นผู้มากมีความประพฤติย่อหย่อนเป็นหัวหน้าในความล่วงละเมิดทอดทุระในความสงัดจักไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเพราะเหตุดังนี้แลการลบล้างวินัยย่อมมีเพราะการลบล้างธรรมการลบล้างธรรมย่อมมีเพราะการลบล้างวินัยภิกษุทั้งหลายภายในอนาคตข้อที่ห้านี้ซึ่งยังไม่บังเกิดในบัดนี้แต่จักบังเกิดในการต่อไปภัยข้อนี้อันเธอทั้งหลายพึงรู้ไว้เฉพาะครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อละภัยนั้นในวีตราคะสูตรว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เถระประกอบด้วยธรรมห้าประการย่อมไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจไม่เป็นที่เคารพและไม่เป็นที่ยกย่องของเพื่อนพรหมจรรย์ธรรมห้าประการเป็นไฉนคือภิกษุผู้เถระเป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดหนึ่งเป็นผู้ไม่ปราศจากความขัดเคืองหนึ่งเป็นผู้ไม่ปราศจากความหลงหนึ่งเป็นผู้ลบหลู่หนึ่งเป็นผู้ตีเสมอหนึ่งภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เถระประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลย่อมไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจไม่เป็นที่เคารพและไม่เป็นที่ยกย่องของเพื่อนพรหมจรรย์ในกุหกะสูตรว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เถระประกอบด้วยธรรมห้าประการย่อมไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจไม่เป็นที่เคารพและไม่เป็นที่ยกย่องของเพื่อนพรหมจรรย์ธรรมห้าประการเป็นไฉนคือภิกษุผู้เถระเป็นผู้พูดหลอกลวงหนึ่งเป็นผู้พูดหวังลาภหนึ่งเป็นผู้พูดเลียบเคียงหาลาภหนึ่งเป็นผู้พูดคาดคั้นให้บริจาคหนึ่งเป็นผู้แสวงหาลาภด้วยลาภหนึ่งภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เถระประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลย่อมไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจไม่เป็นที่เคารพและไม่เป็นที่ยกย่องของเพื่อนพรหมจรรย์